ดาวโอ้เก่งจังกล้องดูสินี่ค่ะโอ้โหคืออะไรล่ะมันคืออะไรอ่ะแม่แบบไข่ไก่แล้วเนี่ยอะไรเบเนี่ยอันนี้ไม่ทำอะไรอันนี้ไม่ทำอะไรตักทรายโอ้คือแบบมาเก็บแบบมาเอาเก็บตาให้หนูตาเก็บตาให้หนูหน่อยเพื่อมันติดอ่ะแล้วเนี่ย เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตัดขาตัด ใช่หรือเปล่าตักชาแข็ง